าพคนป่วยนะครับหมอไม่ให้กินน้ำเย็นก็เลยต้องน้ำอุ่นแล้วก็งดของทอดของมันใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ต้องงดทอดสะพานไม่ต้องงดทอดกระถิ่นไม่ต้องงดทอดแห่แล้วก็ไม่ต้องงดทอดอะไรมีทอดอะไรยังจะพูดนะ เสียงไม่มียังจะพูดอีกนะได้เมื่อกี้ทอดอะไรนะอันสุดท้ายทอดทิ้งทอดทิ้งอ่ะแล้วนี่กินอะไรนะกินแซนด์วิชนี่เหรอแซนด์วิชเหรอใช่ทำไมสภาพเป็นแบบเนี้ยแซนด์วิชแบบกลมเหรอจากเป็นสามเหลี่ยมเป็นกลมได้โอ้ย